ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงอยู่ในโรงหนังนานๆมันก็เบิร์นเอาท์เหมือนกันนะทุกคนวันนี้เนี่ยนะฮะผมก็เลยอยากจะมาฮีลใจด้วยกันมาเชียงรายแล้วก็พาทุกคนมาผ่อนคลายไปกับชุมชนท่องเที่ยวบ้านวาวีนะฮะที่ทุกคนยังใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างเรียบง่ายนะนักท่องเที่ยวสามารถที่จะสัมผัสวิถีชุมชนได้พักโฮมสเตย์จิบชาร้อนๆท่ามกลางสายหมอกและหุบเขานะทุกคนคือปล่อยให้ใจเนี่ยมันมีความสโลว์ไลฟ์แล้วก็ช้าลงบ้างนะฮะคือเรียกได้ว่าแบบโอ้โหอากาศนี่ก็คือดีสุดๆเลยทุกคนและในวันนี้นะครับผมก็ได้รับการสนับสนุนจากทางอปท.นะฮะหรือว่าองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะฮะที่เป็นองค์กรมหาชนแล้วก็เป็นองค์กรที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสุขภาพนะฮะร่วมกับทางชุมชนบนแนวคิดของเชียงราย Wellness Tourism โดยมีทั้งหมด10พื้นที่3อำเภอและนี่คือหนึ่งในนั้นสวัสดีครับผมคุณมาอยู่กับบิ๊กนภัทร Viral Story นะฮะวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกครับทุกคนแต่ว่าไม่ได้มาแค่เที่ยวน้ำตกนะฮะเพราะเราจะมาชงชาทานริมน้ำตกเลยทีเดียวนะฮะให้พี่แนะนำตัวหน่อยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะสาธิตในการชงชาด้วยสวัสดีค่ะพี่แอมนะคะตัวแทนจากงูเฮาชาววาวีค่ะครับผมพี่แอมนะฮะก็พาเราขึ้นมาบนดอยวาวีแล้วก็ได้แบบว่าเขาเรียกว่าลัดเลาะผ่านเส้นทางต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าเฮ้ยแอดเวนเจอร์มากสนุกมากนะฮะมาถึงน้ำตกนี้เขาเรียกว่าน้ำตกอะไรนะครับน้ำตกแม่โมงค่ะอ๋อน้ำตกแม่โมงมันมีไฮไลท์ยังไงบ้างหมายถึงว่าแบบทำไมคนถึงชอบมาเที่ยวตรงนี้ตรงนี้นะคะมันจะมีความเป็นธรรมชาติในนี้เราจะจัดกิจกรรมที่ชื่อว่ามาจีบทีเป็นทรีทริปค่ะก็จะได้มาแบบแอดเวนเจอร์มาเรียนรู้วิธีการเก็บใบชาการดูแลต้นชาและไฮไลท์สำคัญเลยก็คือการมาดื่มชาตรงน้ำตกตรงนี้โอ้เป็นชาพันธุ์ไหนอะครับผมเป็นชาอัสสัมต้นโบราณค่ะซึ่งชาอัสสัมต้นโบราณจะทำออกมาได้ชา5ชนิดนี้นะคะนี่มาดูตรงนี้เลยใกล้ๆฮะอันนี้คือมี5ชนิดนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าไม่เหมือนกันด้วยใช่แล้วชา5ชนิดนี้มาจาก5แบรนด์ของดอยวาวีเราค่ะโอ้ครับผมแต่ละอันเป็นยังไงบ้างครับผมตัวแรกจะเป็นชาขาวค่ะชาขาวมาจากแบรนด์ Triple T นะคะตัวนี้จะเป็นชาที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายรสชาติจะเบาคาเฟอีนน้อยค่ะต่อไปจะเป็นชาเขียวนะคะชาเขียวก็นี่คือชาเขียวเหรอฮะดำๆอ๋อใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแบรนด์ตาสอนทีค่ะใช่เป็นแบบว่าวิธีทำแบบดั้งเดิมพวกกระทะนะคะต่อไปจะเป็นชาแดงค่ะชาแดงหรือที่เรารู้จักกันแบบแบล็กทีนะคะจากแบรนด์ฉาเจียค่ะใช่ตัวนี้จะเป็นชาผู้ดิบค่ะมาจากโรงงานใบชาอำนวยค่ะและตัวสุดท้ายนะคะก็คือชาผู้สุกค่ะมาจากโรงงานชาเทียนฮวาค่ะครับผมแล้วสังเกตข้างล่างผมนะฮะนี่ลองดูตรงนี้มีปลาด้วยทุกคนปลาตัวเล็กๆตัวน้อยนะฮะคือแปลว่ามันธรรมชาติสุดๆเลยแล้วตอนนี้ก็กำลังชงน้ำร้อนอยู่เริ่มชงชาขาวก่อนเลยค่ะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเราลองดูนะฮะมาดูกันนะฮะว่าพี่แอมจะชงชาเป็นยังไงนะฮะชาขาวเลยครับอันนี้โอเคเริ่มได้ละร้อนกำลังดีนะครับผมร้อนแล้วเชื่อ เมื่อกี้โดนควันอยู่หรือว่าร้อนใช้ได้เลยน้ำแรกเราจะไม่ดื่มค่ะเราจะกระตุ้นใบชาให้คลายตัวค่ะแล้วก็เป็นการล้างใบชาด้วยจำได้ไหมฮะในสงครามทรงด่วนอย่าดื่มชาน้ำแรกลุยเจียบอกโอเคอันนี้บ้านสันติเลยใช่นี่มันเป็นบ้านของสันติด้วยนะฮะในสงครามทรงด่วนนะฮะเขามาจากดอยวาวีครับเฮ้ยทุกคนนี่เรามาที่บ้านเกิดของตำนานของแมทยูนิคอร์นนะครับผมนี่แบบนี่พูดแบบไม่ได้เตรียมกันนะอันนี้แบบบังเอิญเลยเขามาจากดอยแล้วสู้ชีวิตจนกลายว่าเป็นเจ้าของธุรกิจแบบว่าอาณาจักรหมื่นล้านที่เป็นแบบว่าแฟชใช่ไหมฮะจนกลายเป็นซีรีส์แมทยูนิคอร์นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับผมว้าวนี่เรามาที่ต้นกำเนิดแล้วดีใจว้าวมากนะฮะโอเคดอยนี้มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างครับผมที่แบบว่าถ้าพูดถึงวาวีนะคะวาวีจะดังเรื่องชาค่ะชาเลยเนาะแล้วก็ต้องเป็นชาอัสสัมต้นโบราณชาอัสสัมต้นโบราณสมัยก่อนเนี่ยผมเข้าใจว่าชาอัสสัมคือเหมือนชานมอัสสัมผมเข้าใจว่าเป็นอัสสัมชัญหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะคือเป็นสายพันธุ์ชาเป็นสายพันธุ์ชานะครับผมโอเคเยี่ยมเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพี่แอมชงชาดีกว่าตอนนี้เริ่มใกล้จะได้ละโอเคนี่เป็นชาขาวนะคะครับผมเวลาเราดื่มชาหลายตัวเนี่ยเราจะเริ่มจากชาที่มีรสชาติเบาที่สุดไปก่อนเดี๋ยวอันนี้ลองดมก็ได้ค่ะได้กลิ่นดีงามมันใช่เลยโอ้โหอันนี้คือกลายเป็นคอนเทนต์เลยเนาะชงชาแล้วก็ดื่มในบ้านเกิดของคุณสันตินะครับผมสันติในแมทยูนิคอร์นเนาะ
แต่ว่าตัวจริงเนี่ยเขาชื่อคุณคมสันแซ่ลีนะครับผมแต่ว่าในเรื่องเนี่ยชื่อว่าสันตินะครับผมก็ถือว่าแบบสู้ชีวิตมากนะฮะเขามองว่าจริงๆแล้วโอกาสเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่เฉพาะพื้นที่นี้แต่ว่ามันอยู่ทั่วโลกเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยการที่คนคนหนึ่งที่มาจากที่ไกลๆแล้วก็ออกไปแบบทำอะไรที่แบบโด่งดังไปทั่วโลกนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆนะฮะว้าวพอมันทำมาจากต้นชาโบราณนะคะมันจะสามารถชงได้หลายน้ำมากเลยหมายถึงว่าอย่างเงี้ยพอเราเลนหมดใช่ไหมคะเราเติมน้ำได้เรื่อยๆประมาณ14-15น้ำก็ยังมีรสชาติอันนี้ก็คือเติมเรื่อยๆเลยดื่มแล้วก็เติมเรื่อยๆครับผมอันนี้เป็นอัสสัมใช่ไหมครับหรือว่าเป็นชาสายพันธุ์อัสสัมแต่ว่าเทคนิคเวลาที่เราพูดถึงแบบชาเขียวชาแดงชาขาวเนี้ยค่ะคือวิธีการแปรรูปแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นชาขาวเป็นวิธีการแปรรูปอย่างหนึ่งชาขาวเขาจะผ่านกระบวนการน้อยที่สุดคือเขาแค่จะผึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสารต่างๆยังคงอยู่เขาจะมีความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะสดชื่นมากเลยหมดแก้วเลยบรรยากาศดีขนาดนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีคนแบบว่าเฮ้ยอยากจะมาบ้างต้องทำยังไงบ้างครับผมติดต่อเพจหมู่เฮาชาวาวีได้เลยค่ะใช่หมู่เฮาชาวาวีคุณสามารถที่จะมานั่งดื่มชาอย่างนี้หรือว่าจะไปเล่นน้ำตกแบบน้องๆก็ได้นะฮะคือแบบว่าเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าคึกคักมากนะแล้วมันมีความแบบโลคอลสุดๆนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าบรรยากาศธรรมชาติดีงามจริงถ้าอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบเรียวๆของคนบนดอยนะคะก็อยากให้มาลองเที่ยววาวีสักครั้งหนึ่งครับผมค่ะและที่สำคัญคือคุณต้องสัมผัสชาด้วยมี5แบบเลยนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละแบบเนี่ยคือมีซิกเนเจอร์มากเดี๋ยวให้พี่แอมแนะนำสักแบบหนึ่งดีกว่าตอนนี้เรากำลังทานแบบไหนกันนะฮะชาเขียวค่ะชาเขียวใช่ซึ่งชาเขียวอันนี้ความพิเศษของเขาคือเป็นการทำแบบดั้งเดิมที่ใช้วิธีคั่วกระทะค่ะซึ่งในตามประวัติวาวีเลยถือว่าเป็นชาชนิดแรกที่ทำค่ะคือตัวนี้หรือเปล่าฮะใช่ค่ะถูกต้องค่ะยังเหลือไหมฮะเดี๋ยวลองชิมสักถ้วยหนึ่งนี่ได้เดี๋ยวผมรอจะชิมถ้วยนี้เดี๋ยวผมจะชิมชาเขียวถ้วยนี้นะฮะคือเรียกได้ว่าแบบสดยิ่งกว่าจิเมทโชไดนะฮะจะได้ว่าเดี๋ยวนะมันจะมีเฮ้ยฟิกเท็กเจอร์ได้นะฮะได้กลิ่นสโมกไหมคะเหมือนควันไฟครับผมควันไฟเนาะกลิ่นสโมกควันไฟนิดนึงเลยไม่ไหม้นิดนึงดีงามสดชื่นมากนะฮะทั้งบรรยากาศแล้วก็รสชาติของชาต้องมาลองสักครั้งจริงทุกคนที่ดอยวาวีจัดไป